สวัสดีครับผมคิดว่าหลายคนนะครับน่าจะเคยได้ยินว่ามีคนเสียชีวิตเพราะว่าโรคมะเร็งแต่จริงๆแล้วคนที่เป็นโรคมะเร็งนั้นเสียชีวิตได้จากอะไรบ้างมันใช่จากมะเร็งจริงๆหรือเปล่าแล้วถ้ามันเป็นจากตัวมะเร็งเองทำไมถึงเสียชีวิตได้นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับเรื่องของมะเร็งที่ทำให้เสียชีวิตได้เนี่ยมันมีหลากหลายสาเหตุนะครับผมขอเริ่มด้วยสาเหตุแรกก่อนก็คือตัวก้อนมะเร็งเนี่ยถ้ามันมีขนาดที่ใหญ่นะครับมันสามารถที่จะไปกดบิดอวัยวะต่างๆทำให้มันทำหน้าที่ไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามีก้อนมะเร็งที่มันใหญ่มากๆอยู่ในสมองเนี่ยสมองเราก็จะทำงานไม่ได้นะครับทำให้หน้าที่ของสมองมันผิดเพี้ยนไปหรือบางกรณีอาจจะมีการชักซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตก็ได้นะครับถ้าเกิดตัวก้อนมะเร็งมันไปกดเบียดตามเส้นเลือดต่างๆก็อาจจะทำให้เส้นเลือดบริเวณนั้นเนี่ยมีปัญหานำเลือดไปเลี้ยงบริเวณส่วนปลายไม่ได้หรือบางกรณีก็เกิดริ่มเลือดอุดตันนะครับอันนี้คือกรณีที่ตัวมะเร็งเนี่ยมันไปกดเบียดอวัยวะนั้นนะครับคือทำให้หน้าที่การทำงานของอวัยวะนั้นเสียไปนะฮะหรือบางทีเราอาจจะเจอว่ามะเร็งตับเนี่ยที่มันเป็นเยอะๆนะครับมันก็ไปทำให้ตับเนี่ยทำหน้าที่ไม่ได้นะครับพอตับทำหน้าที่ไม่ได้ปุ๊บของเสียต่างๆซึ่งปกติตับมันจะต้องทำลายทิ้งเนี่ยมันก็ไม่โดนทำลายมันก็เลยมีปัญหาทำให้เกิดของเสียข้างในร่างกายมากๆจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ของเสียที่ตับมันทำลายเนี่ยโดยทั่วไปนะครับมันจะเป็นของที่มีปัญหาต่อระบบประสาทนะครับถ้ามันเยอะขึ้นทุกวันเนี่ยก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีอาการง่วงซึมนะครับไปนานๆก็เข้าสู่ขั้นโคม่าไม่ได้สติชักแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับหรือถ้ามันเป็นบริเวณก้อนที่มันอยู่ตรงลำไส้ใหญ่นะครับมันก็จะทำให้เกิดการอุดตันต่อตัวลำไส้ได้ถ้าเกิดว่าเราเกิดการอุดตันของลำไส้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ลำไส้บริเวณข้างเคียงขาดเลือดนะครับพอขาดเลือดเสร็จปุ๊บเนื้อเยื่อตรงบริเวณนั้นมันตายก็จะเกิดการติดเชื้อจากตัวลำไส้เข้าสู่ในร่างกายนะครับอันนั้นก็จะทำให้เสียชีวิตได้ดังนั้นข้อแรกก็คือเหตุผลที่เกิดจากตัวก้อนที่มันมีขนาดใหญ่ไปทำให้อวัยวะเหล่านั้นที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันทำหน้าที่ไม่ได้หรือไปกดเบียดอวัยวะบริเวณข้างเคียงนะครับประการที่2ที่เราเจอบ่อยๆนะครับก็คือตัวมะเร็งเนี่ยถ้ามันมีเยอะมากๆนะครับในร่างกายคือมีการกระจายไปตามที่ต่างๆแล้วอันนี้เนี่ยมันก็ย่อมทำให้อวัยวะหลายๆอย่างที่มันกระจายไปทำหน้าที่ไม่ได้นะครับเช่นถ้ามันเป็นมะเร็งที่มันกระจายไปที่ปอดก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยหายใจไม่ได้นะครับมีปัญหาทางด้านออกซิเจนต่ำนะครับแล้วก็อาจจะเสียชีวิตเพราะว่าขาดออกซิเจนก็ได้นะครับหรือถ้ามันกระจายไปที่ตับเมื่อกี้ก็เล่าไปแล้วว่าตับทำงานไม่ได้กระจายไปที่สมองก็เกิดอาการชักได้เหล่านี้เป็นต้นนะต่อมาคือการที่คุณมีมะเร็งอยู่ในร่างกายเยอะๆเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่ามีการอักเสบอยู่ตลอดเวลานะครับการอักเสบที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยทำงานไม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเราจะเรียกว่า immune exhaustion นะครับ immune exhaustion ก็คือตัวมะเร็งเนี่ยมันเหมือนมีการก่อให้เกิดการอักเสบต่างๆที่ภูมิต้านทานของเรามันจะต้องเข้ามาจัดการมะเร็งอยู่เรื่อยๆแต่มันจัดการไม่ได้สักทีมันมีเยอะนะครับมันก็เลยเกิดการอักเสบอยู่เรื้อรังทำให้ต่อไปเวลาที่เราติดเชื้อต่างๆเข้ามาในร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะไปจัดการกับเชื้อเหล่านั้นได้นะครับเนื่องจากว่าภูมิต้านทานเรามันโดนที่ตัวมะเร็งเนี่ยใช้ให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งมันไม่มีแรงเหลือที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นอีกแล้วนะครับภาวะนี้ก็เจอค่อนข้างบ่อยนะครับดังนั้นคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยด้วยตัวมะเร็งเองถ้าเป็นเยอะๆก็จะทำให้เขาติดเชื้อต่างๆได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเป็นแล้วก็จะเป็นหนักกว่าคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับบางคนถ้าได้รับเคมีบำบัดอันนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ระบบภูมิต้านทานเนี่ยอ่อนแอลงไปมากกว่าเดิมเพราะว่าตัวยาเคมีบำบัดนี้สามารถที่จะไปทำลายพวกภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราได้ดังนั้นในคนที่เป็นโรคมะเร็งนี้มีความจำเป็นจะต้องระมัดระวังเวลาที่ไปบริเวณที่มีคนเยอะๆนะครับเพราะว่าจะทำให้คนเหล่านี้มีโอกาสที่จะป่วยได้ถ้าเกิดว่าในฝูงชนเหล่านั้นมีคนที่ป่วยนะครับถ้ามีญาติคนไหนป่วยก็อย่าไปเยี่ยมนะครับที่สำคัญอาหารต้องสุกสะอาดเสมอนะครับถ้ามันไม่สุกสะอาดแล้วก็อาจจะได้รับการติดเชื้อเข้าไปในร่างกายนะครับถ้าคนไหนกำลังได้รับเคมีบำบัดเนี่ยเราต้องระวังอย่างหนึ่งคือเคมีบำบัดบางอย่างนะครับมันสามารถทำให้เม็ดเลือดขาวของคนไข้เนี่ยต่ำมากๆได้เวลาเม็ดเลือดขาวต่ำมากๆเนี่ยมันก็จะไม่สามารถต่อสู้กับเชื้อชนิดต่างๆได้นะครับดังนั้น
เวลาที่เรามีคนไข้แบบนี้อยู่ในมือหรือว่าเป็นญาติของเราหรือเป็นคนที่เรารู้จักแล้วเราจะไปเยี่ยมเขาเนี่ยนะครับเราต้องระวังหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกก็คือดอกไม้อย่าเอาไปนะครับเพราะว่าในดอกไม้เนี่ยมันมักจะมีเชื้อราอยู่นะครับผลไม้เวลาเราจะไปให้เนี่ยต้องล้างให้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะตรงบริเวณขั้วของตัวผลไม้เช่นขั้วแอปเปิลบริเวณนั้นมันอาจจะมีเชื้อราบางอย่างอยู่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ระมัดระวังแล้วก็เอาไปให้คนที่มีเม็ดเลือดขาวต่ำมันก็อาจจะเกิดการติดเชื้อราเข้าไปในร่างกายของคนคนนั้นก็ได้นะครับหรือถึงแม้ว่าเราระวังดีแล้วก็ตามนะครับคนที่ได้เคมีบำบัดเนี่ยบางครั้งนะครับเนื่องจากว่าภูมิต้านทานต่ำมากๆภูมิต้านทานของเขาเนี่ยปกติมีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้มีเชื้อโรคอะไรเข้าสู่ร่างกายจริงไหมครับถ้าเชื้อโรคเข้าไปปุ๊บปกติภูมิต้านทานเราต้องทำหน้าที่กำจัดแต่ทีนี้พอภูมิต้านทานมันไม่มีแล้วก็สิ่งต่างๆซึ่งมันอยู่ในร่างกายเรามันจะเกิดปัญหาได้ยกตัวอย่างเช่นเชื้อโรคที่อยู่ตามลำไส้ต่างๆของเรานะครับปกติมันก็ควรจะอยู่ในลำไส้ถูกไหมครับมันไม่ควรจะไปที่อื่นแต่ถ้ามันสามารถทะลุทะลวงผ่านผนังลำไส้เข้าไปในร่างกายเราได้แล้วก็มันก็จะต้องเจอกับภูมิต้านทานแต่ในกรณีนี้มันไม่มีภูมิต้านทานเหลือแล้วไงครับดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะมีการติดเชื้อจากในลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงแม้ว่าเราจะให้คนไข้คนนั้นรับประทานอาหารที่สุกสะอาดทำทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วก็ตามนะครับนั่นก็คือเป็นเหตุผลอันหนึ่งซึ่งอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะครับเนื่องจากภูมิต้านทานเขาอ่อนแอก็เลยมีการติดเชื้อที่ง่ายกว่าคนทั่วไปต่อมาเป็นเรื่องของอาหารนะครับเวลาคนเราเนี่ยมีปริมาณมะเร็งเยอะมากๆในร่างกายมันจะมีการใช้พลังงานอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะครับมันมีหน้าที่อย่างเดียวคือแบ่งตัวให้มีจำนวนเยอะที่สุดแล้วในขั้นตอนการแบ่งตัวของมันนั้นจำเป็นจะต้องใช้พลังงานนะครับดังนั้นมันจึงใช้พลังงานเข้าไปเต็มที่เพื่อที่จะแบ่งตัวเองเข้าไปเรื่อยๆนะครับคนไข้ที่เป็นมะเร็งที่เป็นระยะสุดท้ายมีมะเร็งเยอะๆเนี่ยมันจึงมีภาวะผอมมากๆนะครับผอมเลยนะฮะภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่าคาเคกเซียนะครับภาวะที่ผอมมากๆจากการที่มะเร็งมันใช้ตัวพลังงานจากร่างกายเราไปให้หมดดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้มันสำคัญยังไงมันสำคัญที่ว่าเวลาที่เราจะรักษาคนเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการผ่าตัดการฉายแสงหรือการให้เคมีบำบัดเราต้องประเมินด้วยว่าร่างกายของคนไข้เขารับไหวหรือเปล่านะครับถ้าเขาผอมมากเนี่ยเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเลยพวกนี้เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถให้การรักษาที่มันแรงได้ทีนี้พอให้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยคนไข้ก็ไม่มีโอกาสหายหรือว่าอาจจะแย่ลงได้อย่างรวดเร็วปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆก็คือพอคนเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยก็เริ่มมาสนใจสุขภาพแล้วก็เริ่มดูซิว่าอาหารอะไรที่กินได้ไม่ได้นะฮะมีการมาถามอยู่เรื่อยๆว่าตัวนั้นกินได้ไหมตัวนี้กินได้หรือเปล่าไปฟังอีกคนนึงมาเขาบอกว่าให้กินพืชผักเข้าไปเยอะๆกินชีวจิตนะครับหรือไปกินน้ำต้มใบมะละกอนะฮะหรือไปกินสิ่งต่างๆนานาซึ่งมีคนนั้นคนนี้เขาแนะนำมาบอกว่ากินแล้วมะเร็งเขาดีขึ้นเขาหายดีขึ้นนะครับเราก็ต้องห้ามกินน้ำตาลนะห้ามกินเนื้อแดงห้ามกินอันโน้นอันนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าผมเนี่ยอยากจะให้คนที่เป็นมะเร็งกินเข้าไปได้ซะมากกว่าเพราะว่าถ้าท่านขาดพลังงานแล้วล่ะก็มะเร็งนี่แหละครับมันจะทำให้ท่านเสียชีวิตได้นะครับท่านคิดดูถ้าร่างกายของท่านขาดสารอาหารมากๆเนี่ยอวัยวะต่างๆมันก็ทำหน้าที่ไม่ได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับเจอกับมะเร็งเข้าไปนะครับอวัยวะต่างๆมันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ถ้าขาดสารอาหารร่วมด้วยอันนี้ก็แย่เลยครับอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับแล้วถึงไม่เสียชีวิตมันก็ทำให้ท่านรักษาเต็มที่ไม่ได้เพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะทนรับการรักษาเหล่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนเป็นมะเร็งนะครับท่านกินอาหารได้ทุกประเภทไม่มีข้อห้ามอะไรเลยนะครับมีข้อยกเว้นอย่างหนึ่งคือมันต้องสุกสะอาดไม่ค้างคืนแล้วถ้าเป็นอาหารเป็นประเภทผลไม้เนี่ยนะฮะจะต้องระวังบริเวณเปลือกนะครับล้างให้ดีอย่าให้มีเชื้อราอะไรนะครับแล้วดูด้วยถ้ามันมีเชื้อราก็อย่าไปกินมันตั้งแต่แรกเลยจะดีกว่านะครับกินได้ทุกอย่างนะครับเราต้องการให้แข็งแรงขึ้นมาส่วนคนไหนที่เคยฟังผมคุยเรื่องของfasting mimicking diet หรือ FMD นะครับซึ่งมันเป็นการกินอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำนะฮะและเน้นไปในทางที่มันเป็นพวกผักนะครับกับอาหารที่มันมีไขมันดีนะแล้วก็โปรตีนติดกัน5วันนะครับโดยแต่ละวันเนี่ยจะมีปริมาณแคลอรี่ที่กินได้คือไม่เกิน 1,000 กิโลแคลอรี่นะครับอันนี้เราทำแค่5วันติดต่อกันต่อเดือนนะครับไม่ใช่ทำทุกวันนะฮะทำทุกวันไม่ได้นะครับคนที่ฟัง FMD มาเนี่ยจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าท่านจะต้องไม่มีภาวะทุพโภชนาการถึงจะไปทำแบบนั้นได้
ถ้าท่านมาถึงผอมกระหร่องไปเลยนะครับเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วก็ไปฟังมาว่านี่ผมบอกว่ากิน FMD มันช่วยเรื่องของมะเร็งท่านกินไม่ได้นะครับเพราะถ้าท่านกินแบบนั้นท่านก็จะแย่นะครับคือ FMD เนี่ยมันมีคอนเซปต์เบื้องหลังก็คือว่าเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยขาดอาหารนะฮะมันจะทำให้ตัวมะเร็งตัวเซลล์ต่างๆที่เป็นเซลล์ดีของร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะจำศีลดังนั้นเวลามันเข้าสู่ภาวะจำศีลไม่ค่อยแบ่งตัวเนี่ยเวลาเราได้เคมีบำบัดเข้าไปเซลล์เหล่านี้มันก็จะไม่ได้ผลกระทบนะครับแต่ไอ้เซลล์มะเร็งมันไม่ครับเซลล์มะเร็งเนี่ยมันไม่จำศีลมันกินแหลกเลยนะครับดังนั้นต่อให้ท่านอดอาหารยังไงมันก็จะมีการเพิ่มจำนวนของเซลล์เหล่านั้นอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เคมีบำบัดได้ผลกับตัวเซลล์มะเร็งมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เซลล์มะเร็งมันก็กินแหลกลานยาเคมีบำบัดจะมีผลต่อเซลล์ที่มันแบ่งตัวเยอะเช่นเซลล์มะเร็งเป็นต้นแต่ถ้าเซลล์ไหนไม่ค่อยแบ่งตัวยาเคมีบำบัดก็จะไม่ค่อยมีผลต่อเซลล์เหล่านั้นนะครับนี่คือเป็นคอนเซปต์ของการใช้ FMD นะครับแต่ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณมีภาวะทุพโภชนาการตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยคือร่างกายคุณขาดอาหารถ้าคุณกินแคลอรี่น้อยลงไปขนาดนั้นหรือคุณอดอาหารนะอย่างนี้คุณตายก่อนที่มะเร็งมันจะฆ่าคุณนะครับคุณตายก่อนเลยนะฮะตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเราต้องแยกให้ออกนะฮะและอย่างหนึ่งก็คือตัวการที่มีคนบอกว่าเฮ้ยเราอดอาหารเราอดให้มะเร็งมันตายไปเลยได้ไหมคุณน่าจะตายก่อนมะเร็งครับบอกไว้ก่อนเลยนะบางคนไปฟังเรื่องของการทำ water fasting หรือการอดอาหารระยะเวลานานเพื่อที่จะทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันขาดอาหารตายไปแล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายของเรามีภาวะ autophagy ทำให้มีอายุยืนขึ้นช่วยเรื่องของการต้านการอักเสบอะไรพวกนี้นะฮะถ้าท่านทำแบบนั้นในคนที่เป็นโรคมะเร็งแล้วก็มีภาวะทุพโภชนาการแล้วล่ะก็ท่านมักจะไม่รอดนะครับมะเร็งนี่แหละที่มันจะรอดนะฮะดังนั้นเรื่องของภาวะโภชนาการก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คนไข้เหล่านี้เนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตได้ง่ายแล้วเมื่อประกอบกับโอกาสการติดเชื้อเนื่องจากภูมิต้านทานเขาอ่อนแอก็จะยิ่งแล้วใหญ่คนเหล่านี้ก็จะมีการติดเชื้อเข้าไปได้ง่ายกว่าปกติเป็นแล้วก็เป็นหนักนะครับดังนั้นต้องระวังเรื่องของภาวะโภชนาการกินให้ถึงให้พอนะครับส่วน FMD สามารถทำได้ในคนที่รับประทานอาหารมีภาวะโภชนาการที่ปกตินะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินบางคนก็ไม่เคยได้ยินนะครับคือถ้าท่านเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยหลายครั้งนะครับที่มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดริ่มเลือดตามบริเวณต่างๆขึ้นมาได้นะครับด้วยตัวของมะเร็งเรานี่แหละนะมันจะทำให้เลือดแข็งตัวได้มากกว่าปกติเช่นอาจจะไปเกิดที่ขาแล้วก็ลอยไปอุดตันที่ปอดนะครับทำให้หายใจไม่ได้หัวใจวายไปเลยนะครับอันนี้ก็เสียชีวิตได้นะครับอันเนี้ยเจอค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะโดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งเยอะๆนะครับแล้วทีนี้เราก็ต้องแก้ไขสิครับเราทำยังไงดีโอเคมะเร็งเราก็ต้องรักษาไปนะครับแต่เราต้องมาตัดปัจจัยอื่นที่จะทำให้มะเร็งเนี่ยมันทำให้เกิดริ่มเลือดได้เช่นถ้าคนไหนสูบบุหรี่แน่นอนต้องเลิกเพราะว่าบุหรี่มันทำให้เรายิ่งมีริ่มเลือดง่ายคนไหนที่กินฮอร์โมนคุมกำเนิดเอสโตรเจนต่างๆพวกนี้ก็ยิ่งเป็นง่ายอยู่นะครับคนไหนที่ดื่มน้ำน้อยไม่ค่อยเคลื่อนไหวเลยนะครับพวกนี้ก็จะยิ่งแย่เพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับว่าคนที่เป็นมะเร็งบางคนเขาไม่ได้ไปทำอะไรมากนะครับไม่เคลื่อนไหวนะครับอาจจะมีอาการเจ็บปวดต่างๆทำให้เขาเคลื่อนไหวไม่ได้พวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดริ่มเลือดต่างๆตามมาด้วยนะครับดังนั้นเราต้องพยายามแก้ไขภาวะเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะลดโอกาสการเกิดริ่มเลือดในร่างกายให้มันน้อยที่สุดนะฮะในทางตรงกันข้ามมะเร็งบางชนิดเนี่ยมันอาจจะแตกแล้วทำให้เลือดไหลเต็มไปหมดจนกระทั่งเสียชีวิตก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นมะเร็งที่มันอยู่ในตับนะครับเราเรียกว่าเฮปาโตมาตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันแตกออกมาแล้วก็เลือดที่มันอยู่ในตัวของก้อนมะเร็งมันจะเข้าสู่ช่องท้องเยอะมากๆจนกระทั่งเราช็อกเสียชีวิตก็ได้นะครับดังนั้นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้คนที่เป็นมะเร็งเสียชีวิตก็คือเลือดมันออกได้นะฮะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยขอย้อนไปนิดนึงว่าการที่มีมะเร็งในร่างกายเยอะๆเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายปัญหาอย่างหนึ่งซึ่งเราเจอควบคู่กันไปด้วยก็คือคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยหลายๆครั้งนะครับเกิดโรคหัวใจแล้วเสียชีวิตไม่ได้เสียเฉพาะเพราะว่ามะเร็งนะครับแต่เสียชีวิตเพราะว่าโรคหัวใจเนื่องจากว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยมันเกิดการตีบนะครับพอมันตีบปุ๊บเลือดเลี้ยงไม่พออันนี้ก็เสียชีวิตนะฮะบางคนมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆร่วมด้วยเช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันสูงแล้วมีโรคหัวใจเดิมอยู่แล้วทีนี้พอเป็นมะเร็งมันจะก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับโอกาสในการที่จะเสียชีวิตเพราะว่าภาวะหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมันตีบตันเนี่ยก็สูงขึ้นนะครับและอย่างที่บอกเมื่อกี้คือคนที่เป็นมะเร็งนะฮะมีโอกาสที่
มันจะเกิดริ่มเลือดตามบริเวณต่างๆได้และในบริเวณต่างๆนั้นเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับนี่ดังนั้นตรงเนี้ยวันที่ผมเล่ามาเกือบทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโอกาสที่คนที่เป็นมะเร็งเขาจะเสียชีวิตเนี่ยมันมีเหตุผลหลายๆอย่างแรกก็คือก้อนมันใหญ่จนเกินไปกดเบียดทำให้อวัยวะนั้นทำงานไม่ได้นะครับหรือทำงานผิดเพี้ยนไปแล้วสุดท้ายพออวัยวะนั้นทำงานไม่ได้ก็จะเสียชีวิตการที่มีมะเร็งกระจายไปทั่วร่างกายก็จะไปทำให้อวัยวะต่างๆที่มันกระจายไปทำหน้าที่ไม่ได้อันนี้ก็เสียชีวิตได้เหมือนกันภูมิต้านทานก็บกพร่องเนื่องจากว่ามีการอักเสบอยู่ตลอดเวลาทำให้เวลาเรามีสิ่งที่เราเป็นเชื้อต่างๆเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยเราก็สู้กับมันไม่ได้หรือคนไหนที่มีเชื้อซึ่งจริงๆทุกคนก็มีอยู่แล้วในทางเดินอาหารเนี่ยนะฮะถ้าช่วงไหนเราอ่อนแอมากมันสามารถเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็เกิดการติดเชื้อได้เลยนะครับอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะการที่เรากินอาหารไม่เพียงพอมากๆอันนี้ก็ทำให้ตัวโรคมันเป็นยากเป็นได้มากขึ้นนะครับแล้วก็การรักษาเนี่ยทำได้ยากนะครับการที่จะใช้การรักษาที่ได้ผลจริงๆมันก็อาจจะคนไข้ทนไม่ไหวก็ได้ดังนั้นจะต้องกินอาหารให้เพียงพอวันนี้ผมเน้นนะครับกินให้เพียงพอนะถ้ามีภาวะเจ็บปวดจากมะเร็งแน่นอนว่าเราจะต้องให้ยาแก้ปวดที่มันครอบคลุมอาการพวกนี้ไว้ได้นะครับยาแก้ปวดที่ให้ในกรณีของมะเร็งนั้นมักจะเป็นยาที่เป็นกลุ่มมอร์ฟีนนะครับถามว่าทำไมเราต้องให้แล้วเราต้องระวังอะไรนะครับเราต้องให้เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกถ้าคนไข้เหล่านี้ไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันอาจจะมีริ่มเลือดอุดตันตามบริเวณต่างๆได้แล้วก็นั่นนำไปสู่การเสียชีวิตแบบฉับพลันได้เลยนะครับอยู่ๆก็ไปเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าริ่มเลือดไปอุดตันก็ได้บางคนที่มีมะเร็งแบบนี้อยู่ในร่างกายเนี่ยอยู่ๆเราจะเห็นว่าเฮ้ยตอนเย็นเขายังดีอยู่เลยทำไมตอนเช้าเสียไปแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าริ่มเลือดที่มันเกิดในร่างกายเนี่ยไปอุดตันสักที่หนึ่งก็ได้ถ้าเกิดว่าเขามีอาการเจ็บปวดแล้วไม่ยอมเดินโอกาสจะมีริ่มเลือดซ่อนอยู่ในร่างกายก็สูงมากนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะว่าเราจะต้องให้เขาเดินนะฮะจะได้ไม่เจ็บปวดแต่ว่ามอร์ฟีนเนี่ยมันก็ทำให้เราท้องผูกทีนี้ถ้าท้องผูกมากๆก็ยิ่งไม่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมข้อแรกมันทำให้เราเบื่ออาหารกินไม่ลงนะครับแล้วพอท้องผูกเนี่ยคือลำไส้เรามันจะบีบหรืออะไรก็แล้วแต่มีอาหารเข้าไปข้างตรงนั้นมากๆมันอยู่ตรงนั้นนานๆเนี่ยบางทีมันเกิดการติดเชื้อแล้วมันก็ซึมเข้าสู่กระแสเลือดก็ยิ่งทำให้เสียชีวิตได้นะครับบางคนเกิดลำไส้อุดตันอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่นะครับมันอุดตันมันอาจจะแตกฉีกขาดก็เสียชีวิตได้ทันทีเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจถ้าเรากินมอร์ฟีนอยู่เราก็ต้องกินยาถ่ายให้เราถ่ายทุกวันไม่ต้องกลัวยาถ่ายนะครับเราต้องกลัวที่เราจะไม่ถ่ายมากกว่าเพราะว่ามันนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะครับการเกิดเลือดออกต่างๆก็มีปัญหานะครับดังนั้นพวกนี้ต้องดูแลเรื่องอาหารเรื่องการเคลื่อนไหวเรื่องการเจ็บปวดอย่าไปเจอคนที่ป่วยนะครับดอกไม้ก็ต้องระวังอย่าไปเยี่ยมเพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อราอยู่ในนั้นได้นะครับถ้าไปตรงไหนที่มันมีเชื้อราเยอะๆอย่าไปเด็ดขาดเพราะว่ามีโอกาสติดมาได้ผลไม้เรื่องตรงก้านผลไม้อะไรพวกนี้ผลไม้ที่มีเปลือกเอาเปลือกออกก่อนนะครับจะได้โอกาสการติดเชื้อราลดลงนะครับการกินอาหารทุกอย่างกินให้มันสุกสะอาดแล้วกันนะฮะที่สำคัญอย่าลืมดูแลเรื่องของจิตใจด้วยเพราะว่าเรารู้มาว่าถ้าจิตใจของคนไข้ที่เป็นมะเร็งเขาแจ่มใสนะครับมองโลกในแง่ดีนะครับไม่ได้หมดอะไรตายอย่างไม่มีภาวะซึมเศร้าคนเหล่านี้เนี่ยบางทีอายุยืนกว่าคนที่มีภาวะซึมเศร้าหรือจิตใจไม่ปกตินะครับหรือต่อให้อายุเท่ากันเวลาที่เขาเหลืออยู่ในโลกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเวลาที่มีความสุขมากกว่าคนที่วันๆมานอนจมอยู่กับกองทุกข์ทั้งที่คิดทั้งที่ความเป็นโรคของเขาเนี่ยก็เหมือนกับอีกคนหนึ่งนะครับดังนั้นตรงนี้สำคัญมากในการดูแลเรื่องของจิตใจของคนไข้นะครับการที่ให้คนไข้ไปพักผ่อนนะตามป่าเขาลำเนาไพรพวกนี้ให้ไปเจอกับธรรมชาตินะครับมันจะช่วยเยียวยาจิตใจได้บ้างนะครับการที่เจอสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็จะช่วยได้บ้างแต่ว่าแน่นอนต้องระวังการติดเชื้อจากสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นกันนะครับเรื่องอุจจาระต่างๆของสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะต้องให้คนอื่นเขาเป็นคนที่ดูแลนะครับหรือถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีการฉีดวัคซีนต่างๆที่เป็นวัคซีนเชื้อเป็นที่เชื้อมันยังไม่ตายนะในสุนัขในแมวหรือในคนก็แล้วแต่ต้องระวังการที่จะเข้ามาหาคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะเพราะบางทีไอ้เชื้อพวกนี้มันสามารถที่จะติดต่อมาจนถึงคนที่เป็นมะเร็งได้นะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าจะมาให้คำกระจ่างประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ